ส่วนสภาพอากาศช่วงนี้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักจากอิทธิพลพายุคันแมกีเช่นที่จังหวัดชัยภูมิฝนตกหนักน้ำท่วมหลาก2หมู่บ้านเป็นรอบที่2ผู้นำชุมชนแจ้งเตือนประชาชนรับมือฝนตกถึงวันที่18กันยายนนี้ที่จังหวัดชัยภูมิฝนที่ตกหนักจากอิทธิพลพายุคันแมกีทำให้เกิดน้ำป่าจากเทือกเขาภูแลนคาลงลำห้วยชีลองผ่านตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองเชื่อมต่ออำเภอบ้านเข้าสูงเกือบ1 เมตรเป็นรอบที่2โดยระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องมีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมแล้วกว่า100หลังคาเรือนผู้นำชุมชนเทศบาลตำบลตลาดแร้งอำเภอบ้านเข้าแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงเตรียมรับมือน้ำท่วมถึงวันที่18กันยายนส่วนที่จังหวัดขอนแก่นชาวบ้านในชุมชนหมู่บ้านสุภัทราซอย8ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองเร่งทำความสะอาดบ้านเรือนหลังถูกน้ำท่วมขังนานกว่า2 วันชาวบ้านบางส่วนบอกว่ายังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือซึ่งปีนี้ถือว่าท่วมสูงสุดจึงอยากให้จังหวัดเข้ามาวางระบบระบายน้ำให้ใหม่ที่อำเภอสามงามและอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณลุ่มน้ำยมยังไม่คลี่คลายเนื่องจากพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างยังมีฝนตกต่อเนื่องส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมเพิ่มเฉลี่ยวันละ 5-10 เซนติเมตรต้องเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมเตือนประชาชนในอำเภอสากเหล็กวังทรายพูนทับคล้อและดงเจริญซึ่งอยู่ติดกับเทือกเขาเพชรบูรณ์ใกล้ทางน้ำไหลให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันจังหวัดระนองมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดพื้นที่ในตัวเมืองระนองทั้งในชุมชนโรงกลวงชุมชนระนองแลนด์ชุมชนเสือป่าถนนสายสาธารณสุขระนองถนนสายหน้าที่ทำการเทศบาลเมืองระนองซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองระนองเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่หลายจุดระดับน้ำท่วมสูงจนรถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยส่งผลให้เกิดปัญหารถติดส่วนหมู่1ตำบลในวงใต้อำเภอละอุ่นน้ำป่าซัดถนนเส้นทางอำเภอละอุ่นบ้านในวงมีประชาชนจำนวนมากไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งช่วยเหลือนอกจากนี้หลายพื้นที่ของอำเภอละอุ่นมีน้ำป่าทะลักเข้าท่วมสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันและสวนผลไม้ของชาวบ้านด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาเตือน30จังหวัดเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุคันแมกีค่ะพายุไต้ฝุ่นคันแมกีเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะคะคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวไปปกคลุมประเทศลาวตอนบนและจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันในคืนนี้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นและชัยภูมิระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมแรงช่วงวันที่ 17-18 กันยายนนี้สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนหนาแน่นและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีตราดระนองชุมพรพังงาภูเก็ตและกระบี่ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมส่วนคลื่นลมอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีกำลังแรงคลื่นสูง 2-4 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 18 กันยายน